สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูซอสผัดไทยนะครับเมนูซอสเงินล้านนะครับสามารถนำไปทำขายหรือว่าต่อยอดธุรกิจอาหารของเราได้นะครับเบื้องต้นก็จะมีตัวน้ำมันนะครับมีน้ำมันพืชนะครับสำหรับการผัดซอสมีไชโป๊หวานสับนะครับมีหอมแดงนะครับหรือหอมแขกก็ได้นะครับมีน้ำตาลมะพร้าวนะครับมีน้ำมะขามเปียกนะครับซอสพริกนะครับแล้วก็มีน้ำปลานะครับผมเพิ่มออปชั่นเสริมนิดหน่อยนะครับ2ตัวก็จะเป็นตัวซีอิ๊วดำนะครับสำหรับแต่งสีให้สวยงามนะครับแล้วก็ตัวซอสมะเขือเทศนะครับก็ช่วยในเรื่องการแต่งสีตัวนี้สามารถจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะว่าเป็นออปชั่นเสริม2ตัวนี้นะครับแต่ถ้าใส่สักหน่อยหนึ่งก็จะทำให้สีสันที่ติดเส้นออกมาสวยงามน่าทานนะครับก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับเริ่มต้นผมก็ใส่น้ำมันก่อนนะครับตัวสูตรอาหารแล้วก็ปริมาณการใช้ทั้งหมดเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับใส่หัวหอมนะครับตัวหอมแขกนะครับก็หอมแขกต้องเจียวให้ออกเหลืองทองนะครับเกือบเหลืองทองสวยงามนะครับตัวหอมแขกก็มีปริมาณน้ำอยู่ในตัวหลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ไชโป๊สับนะครับตามลงไปเมื่อตัวหอมเริ่มขึ้นสีสวยงามแล้วนะครับตามที่เราต้องการแล้วเมื่อเริ่มได้ที่แล้วนะครับเราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับตามลงไปผัดด้วยก็ใช้ระยะเวลาสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ผัดเคี่ยวน้ำตาลให้มีกลิ่นนะครับตัวน้ำตาลเนี่ยพอคั่วกับกระทะก็จะมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็สีสันเข้มขึ้นนะครับเมื่อเริ่มละลายใช้ได้แล้วนะครับเราก็เติมน้ำปลาลงไปนะครับตัวน้ำปลาเนี่ยเวลาเราไปผัดก็จะส่งกลิ่นหอมนะครับถ้าใช้เป็นหม้อก็ได้นะครับหม้อใบใหญ่อันนี้ผมทำสาธิตให้ดูก็จะขนาดเล็กสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าเป็นปริมาณไม่เยอะมาก1สูตรตัวน้ำตาลมะพร้าวนะครับกับตัวน้ำปลาเริ่มได้ที่ผมก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆนะครับตามลงไปมีซอสพริกนะครับตัวซอสพริกเนี่ยปริมาณไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้ส่งผลต่อความเรื่องเผ็ดอะไรมากมายนะครับแล้วก็ตัวน้ำมะขามเปียกนะครับเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนมีความข้นหนืดตามที่ต้องการนะครับนี่ก็จะเป็นตัวน้ำผัดไทยนะครับก็จะมีตัวหอมที่เราเจียวไว้นะครับร่วมกับไชโป๊ส่งกลิ่นให้เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวหอมจะสับก็ได้นะครับหรือว่าจะหั่นเป็นแว่นก็ได้นะครับแล้วแต่สไตล์ของร้านเราหรือว่าความต้องการของเรานะครับก็จะเริ่มได้ที่แล้วครับเริ่มหวดสวยงามน่าทานแล้วผมให้ ข้นประมาณหนึ่งนะครับกำลังพอดีเวลาเราผัดกับเส้นเนี่ย
ตัวซอสจะได้ไปหล่อเลี้ยงแล้วก็ทำให้เส้นนุ่มได้ง่ายนะครับถ้าข้นเกินไปบางครั้งมันก็จับเส้นแล้วก็เส้นจะเป็นก้อนนะครับก็ดูความเหนียวข้นให้พอดีนะครับจากนั้นเพิ่มเติมนะครับผมเพิ่มเติมตัวเป็นออปชั่นเสริมนะครับก็จะเป็นตัวซอสมะเขือเทศนะครับสูตรนี้แล้วแต่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมใส่เพราะว่าเพิ่มความกลมกล่อมของซอสนะครับแล้วก็เพิ่มสีของตัวซอสเนี่ยให้แดงเข้มสวยน่าทานมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมเพิ่มซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะครับเล็งสีสันให้ดูสวยงามขึ้นนะครับเวลาผัดกับเส้นแล้วมันจะสวยสูตรซอสผัดไทยก็มีหลากหลายสไตล์นะครับหลายสูตรก็ใช้ได้หมดครับไม่ผิดไม่มีถูกแล้วแต่ความต้องการนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่สูตรที่ผมบอกที่ผมสอนเนี่ยก็จะเป็นสูตรที่ใช้ในร้านอาหารทั่วๆไปที่ได้มีโอกาสร่วมงานหรือว่าทำกันมานะครับใช้แล้วก็พัฒนามาเห็นว่าดูดีแล้วก็เหมาะสมจึงนำมาบอกกล่าวเพื่อนๆแล้วก็แนะนำกันนะครับสีสันก็จะเข้มขึ้นนะครับดูน่าทานแดงส้มสวยงามแล้วก็สีเข้มจัดขึ้นเวลาผัดกับเส้นแล้วเนี่ยก็จะสีสันออกมาสวยงามนะครับเคี่ยวดูอีกสักนิดนึงนะครับให้เราหวดพอใช้ได้ก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซอสผัดไทยนะครับสีสันสวยงามน่าทานนะครับสามารถไปใช้ในการผัดได้ปริมาณแล้วก็รสชาติอาหารเนี่ยก็จะแน่นอนเท่ากันนะครับร้านของท่านก็สามารถใช้ตามความต้องการเช่น1กระบวยสมมุติว่ากระบวยนี้50 กรัมเนี่ยใช้กับเส้น100 กรัมเนี่ยก็วางมาตรฐานไว้เลยว่าใครทำทุกคนเนี่ยใช้กระบวยแบบไหนสไตล์ไหนตักแล้วกี่กระบวยต่อเส้นผัดไทยเท่านี้หรือว่าเส้นเล็กเท่านี้ก็ใช้ให้เหมือนกันทุกคนทุกรอบนะครับหรือว่าในการขายทุกออเดอร์เนี่ยก็จะทำให้ร้านเราเนี่ยเป็นที่ถูกใจของลูกค้าได้นะครับก็คือรสชาติสม่ำเสมอไม่ผิดเพี้ยนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซอสผัดไทยนะครับซึ่งอยู่ในซีรีส์ซอสเงินล้านนะครับของช่อง YouTube เชฟแดนนะครับถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ